3 ดินแดนแย่งกันผนวกเป็นรัฐใหม่มหาอำนาจช่วงนี้สื่อต่างประเทศรายงานข่าวฮือฮาว่ามีหลายดินแดนเริ่มมีภัยคุกคามไม่มั่นคงอยากแยกไปรวมเป็นรัฐที่ 51 อาณานิคมหรือรัฐในอารักขาส่วนหนึ่งของสหรัฐแห่งแรกคือกรีนแลนด์ดินแดนปกครองตนเองรัฐในอารักขาของเดนมาร์กล่าสุดเกิดเหตุปริศนาไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ทำให้ผู้อาศัยส่วนใหญ่ไม่มีไฟฟ้าใช้ดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้กรีนแลนด์เริ่มไม่มั่นคงปูทางการยอมรับเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐที่นี่เป็นเกาะใหญ่ที่สุดในโลกอยู่บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกพบกับมหาสมุทรอาร์กติกที่เป็นน้ำแข็งชายฝั่งมีอุณหภูมิต่ำอยู่ตลอดเวลามีแหล่งน้ำมันและก๊าซเป็นจำนวนมากเคยเป็นอาณานิคมของนอร์เวย์ปัจจุบันมีประชากรราว 57,000 คนส่วนใหญ่เป็นชนพื้นเมืองชาวอินูอิต 90% เดนมาร์กแค่ 7.5% ที่เหลือเป็นอื่นๆปี 2552 กรีนแลนด์ทำประชามติแยกเอกราชจากเดนมาร์กผลคะแนน 75.54% เห็นด้วยและ 23.57% ไม่เห็นด้วยแต่เดนมาร์กยังคงไม่ยอมให้สิทธิด้านความมั่นคงและกองทัพทหารกรรมสิทธิทรัพยากรทุกอย่างยังอยู่ในอำนาจจึงยังคงเป็นเขตปกครองตนเองยังเป็นรัฐในอารักขาของรัฐบาลเดนมาร์กที่ปกครองโดยระบอบกษัตริย์คือสมเด็จพระราชาธิบดีเฟรเดริกที่ 10แม้มีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลตนเองแต่ไม่มีอิสระทางการเงินและเศรษฐกิจเหมือนเขตปกครองฮ่องกงของจีนลำดับที่ 2 แคนาดารัฐในเครือสหราชอาณาจักรกำลังเกิดความไม่มั่นคงจุดกระแสพลเมืองเกินครึ่งหนึ่งในการเข้าเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐเพราะหลังตกหล่มสงครามยูเครนและคว่ำบาตรรัสเซียส่งผลทำให้เศรษฐกิจแคนาดาย่ำแย่อย่างหนักขาดดุลงบประมาณพุ่งสูงถึง 61,900 ล้านดอลลาร์ค่าเงินร่วงต่ำสุดในรอบ 4 ปีผลสำรวจคะแนนนิยมพรรครัฐบาลจากเดิม 55% ตกลงมาเหลือเพียง 22%ชาวแคนาดากว่า 67%ต้องการให้นายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดลาออกเพราะผิดพลาดทางนโยบายพรรครัฐบาลระสำระสายแตกออกเป็น 3 ฝ่ายเกิดความขัดแย้งชิงอำนาจทางการเมืองผู้นำแคนาดาบีบคริสเตียฟรีแลนด์ให้ออกจากรัฐมนตรีกระทรวงการคลังแต่เธอชิงยื่นหนังสือลาออกทุกตำแหน่งพร้อมโจมตีนายกอย่างรุนแรงว่ามีอุบายทางการเมืองที่สิ้นคิดผู้นำแคนาดากำลังเร่งเวลาถอยหลังตกเก้าอี้เหมือนผู้นำคนอื่นๆที่นำชาติไปตกหล่มสงครามยูเครนโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐชิงจังหวะซ้ำเติมขู่ว่าจะขึ้นภาษีนำเข้า 25% จากแคนาดาทำให้เกิดกระแสในการรวมอำนาจเศรษฐกิจทั้งสองเข้าด้วยกันลบพรมแดนออกทรัมป์โปรยยาหอมว่าถ้ายอมเข้ามาเป็นรัฐที่ 51เขาให้สัญญาว่าภาษีของแคนาดาจะถูกหั่นลดลงมากกว่า 60%ภาคธุรกิจจะมีขนาดเติบโตขึ้นเท่าตัวในทันทีสหรัฐจะมายืนเคียงข้างเสมอปกป้องทางทหารแบบที่ไม่มีประเทศไหนๆในโลกได้รับลำดับที่ 3 สหราชอาณาจักรหนังสือพิมพ์เดอะเทเลกราฟอังกฤษระบุว่าประเทศเกิดความผิดพลาดทางนโยบายในยุคนายกรัฐมนตรีคีร์สตาร์เมอร์ที่กำลังฉุดเศรษฐกิจให้ล่มสลายลงในขณะที่สหภาพยุโรปก็กำลังพังทลายและล่มสลายหมดสภาพเช่นกันนโยบายของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์จะมุ่งทำลายเศรษฐกิจของ EU เพิ่มหนักมากขึ้นส่งผลให้อังกฤษที่แม้ออกจาก EU ไปและกำลังจะพังทลายอยู่แล้วจะถูกเร่งอัตราให้เร็วขึ้นอีกจะเป็นโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์ดังนั้นสหราชอาณาจักรต้องหาทางเลือกอื่นคือยอมไปเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐเพื่อความอยู่รอดของประชาชนประเมินว่าผลจากการตกหล่มสงครามยูเครนคว่ำบาตรรัสเซียทำให้เศรษฐกิจบรรดาชาติเหล่านั้นพังทลายตกต่ำและถดถอยเมื่อทรัมป์กลับมาใหม่เขาประกาศนโยบายสำคัญคือหนีบริวารขึ้นจากหล่มสงครามยูเครนจัดการเจรจากับรัสเซียที่เมืองหลวงสโลวาเกียยกเลิกการคว่ำบาตรรัสเซียและอิหร่านเพราะยิ่งคว่ำบาตรกลุ่มเศรษฐกิจบลิกยิ่งโตขยายตัวและทิ้งเงินดอลลาร์สัดส่วนในตลาดการเงินโลกลดลงเหลือ 57%ผลักค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงหลายชาติบริวารเห็นว่าทรัมป์จะเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์รอดพ้นจากเหวลึกดำมืดไร้อนาคตจึงจะตัดช่องน้อยเกาะขบวนรถไฟขบวนสุดท้ายผนวกเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐลอยแพเยอรมนีฝรั่งเศสและเพื่อนๆในยุโรปให้ย่อยสลายไปตามวัฏจักรในหลุมดำนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป